เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูกันว่าเมื่อวานนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมีการแถลงข่าวประจำเดือนนะครับ2,500ประจำเดือนมกราคม2567นะแล้วก็มีโฆษกของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเนี่ย2ท่านเนี่ยออกมานะครับท่านหนึ่งเป็นโฆษกท่านหนึ่งผู้ช่วยผู้ว่าการนะครับก็แถลงข่าวประจำเดือนโดยนะครับคุณชยาวดีชัยอนันต์ผู้ช่วยผู้ว่าการสายองค์กรสัมพันธ์และโฆษกธนาคารแห่งประเทศไทยมีการสรุปเพราะเศรษฐกิจไทยในเดือนมกราคมบอกว่าไงครับน้องงามครับปรับตัวดีขึ้นจากเดือนธันวาคมนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วการขยายตัวยังต่ำค่ะเรื่องของการส่งออกปรับดีขึ้นหลังจากที่หดตัวในเดือนก่อนหน้านะคะภาคการผลิตอุตสาหกรรมต่างๆหดตัวน้อยลงค่ะแต่ว่าหลายอุตสาหกรรมยังถูกกดดันอุปสงค์โลกที่เขาฟื้นตัวช้าด้วยล่ะค่ะสินค้าคงคลังอยู่ระดับที่สูงนะคะปัจจัยเชิงโครงสร้างนี่ก็สำคัญเหมือนกันค่ะโดยเฉพาะหมวดเศรษฐกิจไทยในเดือนมกราคมนะคะก็ปรับดีขึ้นนะคะจากเดือนก่อนนะคะแต่ก็ยังถือว่าขยายตัวได้ต่ำนะคะแล้วก็ถ้าลงไปดูในรายละเอียดก็จะมีเรื่องของการส่งออกสินค้าที่ปรับดีขึ้นมาจากที่หดตัวไปนะคะการผลิตภาคอุตสาหกรรมเทียบกับปีก่อนนะคะหดตัวลดลงอันนี้เรามีข้อมูลประมาณนี้ก่อนนะคะแล้วก็หลายอุตสาหกรรมก็ยังถูกกดดันจากอุปสงค์โลกที่ยังฟื้นตัวช้าแล้วก็สินค้าคงคลังนะคะที่ยังอยู่ในระดับสูงแล้วก็อย่างที่เรียนกันไว้ว่ามีเรื่องของปัจจัยเชิงโครงสร้างด้วยนะคะขณะที่การบริโภคภาคเอกชนแล้วก็เศรษฐกิจในภาคบริการได้ยังช่วยในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้นะคะอัตราเงินเฟ้อทั่วไปอย่างที่เรียนว่าลดลงนะคะโดยเฉพาะหมวดอาหารสดจากราคาผักและผลไม้ที่ผลผลิตมีเยอะขึ้นนะคะหมวดพลังงานจากผลของฐานแล้วก็เงินเฟ้อพื้นฐานปรับลดลงเล็กน้อยนะคะส่วนแนวโน้มในเดือนกุมภาพันธ์และระยะต่อไปนะคะก็จะเห็นได้ว่าแรงส่งน่าจะยังมีนะคะจากเรื่องของภาคการท่องเที่ยวนะคะและการบริโภคนะคะแต่ว่าก็คงยังต้องติดตามแรงส่งในเรื่องของการฟื้นตัวว่าการส่งออกสินค้าจะไปต่อได้ไหมนะคะแล้วก็การผลิตภาคอุตสาหกรรมจะช้อนขึ้นมาหรือยังนะคะแล้วก็ในแง่ของปัจจัยนะคะที่จะต้องติดตามในช่วงต่อไปก็จะมีเรื่องของการฟื้นตัวของการค้าโลกนะคะการผลกระทบจากความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์การจ้างงานแล้วก็นโยบายของภาครัฐนะคะผลผลิตภาคเกษตรก็ยังปรับลดลงต่อเนื่องนะคะในเดือนนี้เนี่ยมาจากเรื่องของข้าวนาปีนะคะในภาคอีสานที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเอลนิโญเป็นสำคัญนะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมฝั่งอุปสงค์ยังไปได้นะคะฝั่งอุปทานอาจจะยังลดลงต่อเนื่องค่ะอันนี้ครับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าผมติดภาคการเกษตรเนี่ยนะครับดัชนีภาคการเกษตรเนี่ยมันลดน้อยถอยลงเนี่ยอันนี้ก็สอดคล้องกันกับตัวเลขการขายรถยนต์ปิกอัพน้องงามคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับว่ามันลดลงไงเนี่ยพอลดลงแล้วเกษตรกรเนี่ยนะครับไม่มีเงินที่จะไปซื้อรถปิกอัพนะก็ไม่มีเงินที่จะจับจ่ายใช้สอยนะครับเรื่องอื่นด้วยแต่อย่างไรก็ตามถ้าไปดูนะครับการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่าก็ทยอยปรับตัวดีขึ้นนะการบริโภคภาคเอกชนและเศรษฐกิจในภาคบริการยังขยายตัวได้ตามรายรับในภาคการท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับการใช้จ่ายภาครัฐหดตัวลงจากรายจ่ายการลงทุนและรายจ่ายประจำของรัฐบาลกลางโดยมูลค่าการส่งออกสินค้าเมื่อเดือนมกราคม2567เนี่ยสามารถขยายตัวได้ถึง 7.2% แต่ว่าถ้าไม่รวมทองคำก็ขยายตัวได้ 5.7% โดยการส่งออกเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนหน้าในหลายหมู่สินค้านะครับโดยเฉพาะยิ่ง1สินค้าเกษตร2อิเล็กทรอนิกส์3นะครับผลิตภัณฑ์เคมีและเคมีภัณฑ์นะครับส่วนเสถียรภาพเศรษฐกิจทางด้านอัตราเงินเฟ้อทั่วไปก็ลดลงจากทุกหมวดหลักโดยเฉพาะหมวดอาหารสดจากราคาผักผลไม้ที่ผลผลิตออกสู่ตลาดมากขึ้นหมวดพลังงานลดลงจากผลของฐานสูงปีก่อนขณะที่อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานก็ลดลงเล็กน้อยตามราคาอาหารสำเร็จรูปจากผลของฐานสูงในปีก่อนฟังเสียงครับนะคะก็อยู่ที่ร้อยละ-1.1นะคะก็ลดลงจากเดือนก่อนหน้าที่ร้อยละ-0.83ในทุกหมวดหลักนะคะถ้าเป็นหมวดพลังงานแท่งสีฟ้านะคะก็จะเห็นได้ว่าลดลงจากราคาผักผลไม้เป็นหลักนะคะอันนี้ตามผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากว่าอากาศยังเอื้ออำนวยอยู่นะคะแล้วก็เส้นสีน้ำตาลอ่อนนะคะก็จะเป็นอัตราเงินเฟ้อหมวดพลังงานนะคะที่ยังลดลงจากผลของฐานที่สูงนะคะในราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินส่วนอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานนะคะก็ลดลงเล็กน้อยนะคะถ้าดูขยายภาพมาทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเห็นว่าอยู่ที่ร้อยละ-0.52นะคะลดลงจากเดือนก่อนที่ 0.58 นะคะโดยแม้ราคาระดับอาหารสำเร็จรูปแล้วก็ของใช้ส่วนตัวยังปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยแต่ว่ามีฐานที่สูงด้วยก็เลยทำให้เดือนนี้ปรับลดลงเล็กน้อยนะคะมาดูแล้วนะครับก็ทุกตัวน่าจะดีหมดแต่ว่าตัวหนึ่งที่มีประเด็นก็คือเขาบอกว่าตลาดแรงงานแย่ลงนะโดยการจ้างงานในภาคการผลิตโดยเฉพาะที่เกี่ยวเนื่องกับการส่งออกเนี่ยยังคงลดลง
แล้วก็เริ่มเห็นการลดลงของการจ้างงานในภาคบริการบางสาขาครับนะคะแล้วก็ตลาดแรงงานนะคะก็ปรับแย่ลงในเดือนนี้นะคะเทียบกับเดือนก่อนก็สะท้อนจากถ้าดูตัวจำนวนผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ในระบบประกันสังคมเนี่ยก็จะลดลงจากภาคการผลิตนะคะโดยเฉพาะการผลิตที่เกี่ยวเนื่องกับการส่งออกนะคะแล้วก็เริ่มเห็นการจ้างงานลดลงในภาคบริการบางสาขานะคะเช่นการค้าแล้วก็การก่อสร้างค่ะถ้าสังเกตดีๆแล้วมันจะรีเลทหรือมันจะสัมพันธ์กันหมดเลยนะการจ้างงานลดลงจากภาคการส่งออกใช่ไหมแล้วการจ้างงานลดลงแบบนี้เรื่องของค่าแรงขั้นต่ำล่ะมันก็จะต้องมีการทวนอีกไหมคะนั่นน่ะสิเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อวานนี้ถูกไหมว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับท่านก็บอกว่าจะปรับค่าจ้างแรงงานเนี่ยนะน่าจะก่อนสงกรานต์แต่ว่าไตรภาคีในฝ่ายลูกจ้างเนี่ยเขาบอกไม่น่าจะทันยังไงต้องเป็นพฤษภาแต่ไม่ว่าจะพฤษภาหรือว่าก่อนสงกรานต์เนี่ยยังไงก็ต้องปรับอ่ะแล้วปรับยังไงตอนนี้การจ้างงานก็แบบก็มีประเด็นมีปัญหาอยู่ทางฝั่งรัฐมนตรีเองก็มองว่าถ้าจะปรับอาจจะไปปรับในส่วนของการท่องเที่ยวไปดูว่าในกลุ่มของท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะดีการแรงงานต่างๆที่ทำเกี่ยวกับภาคส่วนของท่องเที่ยวก็อาจจะได้ขึ้นในจังหวัดนั้นโอเคถ้าน้องอาพูดแบบนี้เมื่อวานนี้นะครับจำได้แล้วย้อนความกลับไปกันแล้วกันเมื่อวานนี้ที่คุยกันเขาบอกว่าคณะอนุกรรมการนะครับปรับสูตรอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำใหม่เนี่ยเขาจะแบ่งแรงงานออกเป็น3กลุ่มที่น้องอาว่านี่แหละก็คือ1กลุ่มอุตสาหกรรม2เรื่องการท่องเที่ยวกับ3แรงงานทั่วไปซึ่งหมายความรวมถึงกลุ่มเกษตรด้วยนะครับแต่ว่าประมงเนี่ยเขาจะมีอัตราการจ้างพิเศษของเขาอยู่แล้วจะมีค่ากำไรปันผลจากการขายปลาได้ในแต่ละเที่ยวอะไรต่อไม่ได้ทีนี้พอกลับมาในแต่ละกลุ่มคือ1อุตสาหกรรม2ท่องเที่ยว3แรงงานทั่วไปนะครับในภาคก่อสร้างเนี่ยเมื่อวานนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับคอนเฟิร์มแล้วว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยประเทศไทยเนี่ยค่าจ้างแรงงานในแต่ละจังหวัดเนี่ยมันจะไม่เท่ากันแล้วมันจะไม่แฟลตแล้วเช่นยกตัวอย่างเช่นกรุงเทพก็จะไม่363 บาททั้งหมดละก็จะต้องไปดูว่ากลุ่มอุตสาหกรรมนะครับเอาไป365ไหมเอาไป370ไหมอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะละเอียดลงไปมากขึ้นก็คงต้องดูหลังจากนี้เขาจะประชุมกัน26 มีนาคมถ้าจำไม่ผิดนะคะ26 มีนาคมทีนี้พอดูถึงเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในเดือนกุมภาพันธ์เป็นไงบ้างครับน้องงามครับทปท.เนี่ยคาดว่าจะยังคงได้รับแรงส่งนะคะเรื่องของการบริโภคการท่องเที่ยวนี่แหละค่ะแต่ยังต้องติดตามการฟื้นตัวของการค้าการส่งออกสินค้าค่ะผลิตภาคอุตสาหกรรมระยะต่อไปด้วยปัจจัยที่ต้องติดตามนะคะ1คือการฟื้นตัวของการค้าโลก2คือผลกระทบจากความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์3เรื่องการจ้างงาน4คือนโยบายของภาครัฐที่ต้องติดตามค่ะครับก็มองไปข้างหน้านะคะก็จะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจในระยะข้างหน้าน่าจะยังได้แรงสนับสนุนจากภาคการท่องเที่ยวนะคะถ้าดูภาพด้านซ้ายก็จะเห็นได้ว่าปริมาณการค้นหาเกี่ยวกับตั๋วเครื่องบินแล้วก็ที่พักในประเทศไทยของชาวต่างชาติยังสูงอยู่นะคะตัวเลขเร็วของนักท่องเที่ยวในเดือนกุมภาพันธ์เฉลี่ยต่อวันก็สูงขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าไปมองเรื่องของเครื่องชี้การส่งออกนะคะก็ยังเห็นว่ามีสัญญาณที่ปรับดีขึ้นนะคะในกลุ่มประเทศ G3 แล้วก็จีนนะคะแต่ว่าก็คงยังต้องจับตาดูว่าประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการที่ทั้ง G3 และจีนดีขึ้นเนี่ยมันส่งมาแค่ไหนนะคะอันนี้ก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่เราคุยกันไปคราวก่อนว่าอาจจะมียังมีประเด็นในเรื่องของปัจจัยเชิงโครงสร้างอยู่นะคะก็คงต้องจับตาดูให้ดีต่อไปอันนี้ก็คือทิศทางและแนวโน้มนะครับของเศรษฐกิจไทยในเดือนกุมภาพันธ์ทีนี้นะครับที่เว้นว่างไว้นะครับที่ยังไม่นำเสนอก็คือเรื่องการท่องเที่ยวอันเนื่องมาจากนะครับการท่องเที่ยวเนี่ยอย่างที่บอกว่ารายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยณเวลานี้กลายเป็นพระเอกกลายเป็นเครื่องยนต์หลักกลายเป็นเครื่องยนต์สำคัญนะครับในการฉุดดึงนะครับในการผลักเศรษฐกิจไทยให้เดินไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นนะครับเรามาลงในรายละเอียดกันนิดนึงก็แล้วกันนะครับว่าเมื่อวานนี้ในการแถลงข่าวเนี่ยครับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็ออกมาพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมครับน้องงามครับปัจจัยหนุนจากภาคการท่องเที่ยวและจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นที่ทปท.ยังมองก็ค่ะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวกลุ่มยุโรปนะคะกลุ่มอินเดียค่ะที่ทางรัฐบาลได้ยกเว้นวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยว2กลุ่มนี้ค่ะรวมถึงมีวันพักเฉลี่ยนะคะการใช้จ่ายต่อวันก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะเดือนมกราคมที่ผ่านมานักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทย3 ล้านคนค่ะส่งผลให้ภาคบริโภคเอกชนภาคบริการขยายตัวมากค่ะตามรายรับในภาคท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นนะคะก็คาดว่าแนวโน้มเศรษฐกิจไทยช่วงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาระยะต่อไปในอนาคต
จะยังได้รับแรงส่งจากการบริโภคภาคการท่องเที่ยวนะคะและก็ยังต้องติดตามการฟื้นตัวในภาคต่างๆด้วยนี่เป็นกราฟที่ทปท.เอามาแถลงไว้นะคะนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะที่เพิ่มขึ้นมาสอดคล้องกับกิจกรรมในภาคบริการค่ะรวมที่ปรับดีขึ้นจากเดือนก่อนนะคะครับก็คือ 28.2 ล้านคนนะครับในเดือนมกราคมทีนี้ประเด็นก็คือว่าปีนี้เนี่ยมีการตั้งเป้าหมายไว้ว่า นักท่องเที่ยวนะครับจะเข้าประมาณสัก40 ล้านคนไอ้40 ล้านคนนี่ถือว่าเป็นตัวเลขในช่วงก่อนโควิดก็คือในช่วงปี2562และ2562หลายคนจะบอกว่านรงค์ก็ปีนั้นโควิดมานี่โควิดเข้าประเทศไทยเนี่ยคือวันที่12 ธันวาคม2562ใช่เนี่ยผมจำแม่นมากยอดตัวเลขก่อนหน้านี้ก็เลยค่อนข้างเยอะค่ะพอ63 64 65มันลดลงเราไม่เจอเลยนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะคะนะครับทีนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องของพระเอกนะครับสำหรับเศรษฐกิจไทยมาดูกันนะครับที่บอกว่าดูแล้วค่อนข้างจะโรยราหรือเปล่านะครับนั่นก็คือเรื่องของธนาคารนะครับที่บอกว่าณเวลานี้ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เตรียมที่จะนะครับออกใบอนุญาตนะสำหรับธนาคารที่บอกไม่มีสาขานะธนาคารไม่มีสาขาก็คือ virtual bank จำได้ใช่ไหมครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นจำกันได้ใช่ไหมจำชื่อนี้ได้ไหมคุณไหมคุณสิริกัญญาตันสกุลนะครับตอนนี้ก็เป็นรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณไหมสิริกัญญาเนี่ยนะครับเธอเคยพูดไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์ของอัตราดอกเบี้ยในประเทศไทยที่มันอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเนี่ยนะเป็นเพราะว่าการแข่งขันในระบบธนาคารเนี่ยนะมันน้อยนะครับเพราะธนาคารในบ้านเราเนี่ยมันน้อยไปต้องเพิ่มจำนวนธนาคารแต่ว่าวันนั้นเนี่ยการสื่อสารออกมาเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่แบบคล้ายๆแบบมาพูดอะไรเนี่ยขำจังเลยอะไรประมาณนั้นนะครับแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยในทางทฤษฎีจริงๆนะครับเขาบอกว่าถ้ามันเกิดการแข่งขันถ้าตลาดแข่งขันแบบเสรีจริงๆเนี่ยนะครับแล้วก็มีผู้เล่นหลายรายเนี่ยนะครับมันจะทำให้ทุกสิ่งอย่างเนี่ยนะครับมันกลายเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคดังนั้นเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยก็เลยคิดว่าถ้าเช่นนั้นเปิด virtual banking ขึ้นมาหน่อยก็แล้วกัน virtual bank ขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับพอจะเปิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยถามว่าณเวลานี้นะครับใครที่จะเข้ามานะครับเล่นใน virtual banking บ้างนะครับใน virtual bank บ้างนะครับก็สรุปแล้วนะธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าการจัดตั้ง virtual bank หลักๆนะครับก็คือว่าผู้ที่จะขอรับใบอนุญาตเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือคุณสมบัติก่อนเลยนะบอกว่าทำแน่ๆนะครับจะให้4 รายแต่ต้องมีคุณสมบัติก็คือ1จะต้องมีฐานอยู่ในประเทศไทย2จะต้องมีทุนจดทะเบียน 5,000 ล้านบาท 5,000 ล้านบาทโอ้โหสูงไปป่ะครับเขาบอกไม่หรอกก็เป็นตัวเลขที่ต่ำมากนะครับเมื่อเทียบกับต่างประเทศแล้วก็ยังต่ำกว่าในเกณฑ์นะครับต่ำกว่าเกณฑ์ในอดีตนะที่บอกว่าที่เราเคยมีการพูดกันด้วยซ้ำไปนะครับทีนี้ย้อนกลับไปหลักเกณฑ์อันนี้คุณสุวรรณีเองพูดเมื่อวานว่าเดือนมีนาคมคือเดือนนี้น่าจะสามารถออกข้อกำหนดออกแนวทางรวมทั้งหลักเกณฑ์กระทั่งจะไปสู่การเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจได้ในการเปิดธนาคารพาณิชย์ไร้สาขา Virtual Bank นี่แหละค่ะครับแล้วก็บอกว่าจะใช้เวลาในการพิจารณาประมาณ9 เดือนนะจากนั้นก็จะมีการประกาศรายชื่อกลางปีหน้านะแล้วผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยจะมีเวลาในการเตรียมตัว1 ปีจากนั้นก็คาดว่าในช่วงครึ่งปีแรกของปี2569เนี่ยผู้ที่ได้รับอนุญาตเนี่ยน่าจะสามารถเริ่มต้นดำเนินการได้นะครับแล้วก็บอกขณะนี้ถามว่าแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับมีผู้คนให้ความสนใจไหมนะครับvirtual bank เนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยท่านก็บอกว่ามีแล้วมากกว่า3 รายนะครับเป็นการจับมือกันมาจูงมือกันมาก็มีทั้งรายเดิมและรายใหม่นะครับในขณะที่รายเดิมและรายใหม่เปิดเผยได้ไหมก็บอกยังไม่ได้แต่ว่าแหล่งข่าวในวงการธนาคารพาณิชย์บอกว่าในจำนวน3 รายเนี่ยมี1 รายมี1 กลุ่มเอาในจำนวน3 กลุ่มเนี่ยมี1 กลุ่ม1 รายเนี่ยนะครับเขาไปจับมือกันแล้วนะไอ้1 กลุ่มที่ว่าเนี่ยเป็น4 บริษัทยักษ์ใหญ่นะเพื่อที่จะร่วมไม้ร่วมมือแล้วลงขันกันในการจัดตั้ง virtual bank ในครั้งนี้4 บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ว่ามีใครบ้างครับน้องงามครับก็จะมีค่าโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะบริษัทผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่มีธนาคารที่มีกองทุนเพื่อการฟื้นฟูพัฒนาระบบสถาบันการเงินถือหุ้นใหญ่นะคะแล้วก็บริษัทผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่ของประเทศไทยนึกภาพออกไหมไปเดาเองใหญ่มากเลยนะแต่พอนึกภาพออกแล้วค่ะก็คือใครอยากรู้เป็นใครบ้างนะครับโทรมาหลังใหม่กันแล้วกันเฉพาะพวกเป็นใครบ้างนะครับแล้วก็บอกว่าถ้า4 บริษัทดังกล่าวรวมตัวกันและขอรับใบอนุญาตจริงเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้วงการธนาคารเนี่ยมีสีสันมากขึ้นเลยนะพี่ณรงค์นะครับแต่ก็ยังไม่มีใครยืนยันว่าไอ้เจ้า virtual bank เนี่ยมันจะมีค่าธรรมเนียมในการใช้บริการในการให้บริการ
และจะกำหนดอัตราดอกเบี้ยในลักษณะที่น่าสนใจมากกว่าธนาคารพาณิชย์กำหนดอยู่ในปัจจุบันเนี่ยหรือเปล่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแหละถ้าเขารวมตัวกันได้สี่บริษัทยักษ์ใหญ่นะคะทีนี้เราก็คงจะต้องย้อนกลับไปดูไปสืบสาวราวเรื่องดูสี่ธนาคารใหญ่สี่ยักษ์ใหญ่ไม่ใช่สี่ธนาคารใหญ่สี่บริษัทใหญ่ที่ร่วมไม้ร่วมมือกันเนี่ยมีบริษัทโทรศัพท์มือถือรายใหญ่ของประเทศไทยผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่ของประเทศไทยธนาคารขนาดใหญ่ที่มีกองทุนเพื่อการฟื้นฟูนะครับเข้าไปถือหุ้นใหญ่อยู่แล้วก็มีบริษัทผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่ของประเทศไทยจับมือกันเนี่ยนะครับเราก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าปลายปี 2565 ก็ไปนั่งรื้อข่าวไปพบข้อมูลของ SCBX จำกัดมหาชนแจ้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับบอกว่าขณะนั้นเนี่ยที่ประชุมบอร์ดของ SCB เนี่ยมีมติให้ SCBX เข้าซื้อหุ้นหรือว่าแบบไปซื้อหุ้นเนี่ยในบริษัทที่เคยตั้งไว้เป็นบริษัทร่วมทุนชื่อว่า AISCB นะครับก็จะเข้าไปซื้อหุ้น 50% ใน AISCB ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนนะครับที่ไปร่วมทุนกับ SCBX กับ Advanced Info Service เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าไปซื้อหุ้นคืนถามว่า SCB นะครับ AISCB เนี่ยตอนนั้นเนี่ยตั้งขึ้นเมื่อไหร่นะครับก็ตั้งขึ้นเมื่อ25 ตุลาคม 2564นะวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งก็คือว่าเพื่อให้บริการสินเชื่อผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มนะหรือว่าดิจิทัลเลนดิ้งนะครับตอนนั้นเนี่ยที่เขาจะทำกัน AIS กับ SCBX เนี่ยแต่ปรากฏว่าก็การดำเนินงานของบริษัทร่วมนะครับแห่งนี้เนี่ยระหว่าง SCBX กับ AIS เนี่ยมันมีความคืบหน้าเลยนะมันไม่คืบเลยตั้งมาปีนึงมันไม่ไปไหนเลยรวมทั้งมีการเปลี่ยนตัวผู้ถือหุ้นใหญ่ในบมจ. InTouch Holding ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ AIS นะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าจากนั้นเนี่ยก็มีข่าวว่า AIS เนี่ยได้พันธมิตรใหม่ที่เป็นธนาคารขนาดใหญ่นะแล้วก็บอกว่านี่แหละยังไงก็จะทำไอ้เจ้าอะไรนะการให้บริการสินเชื่อผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ย AIS ตั้งใจจะทำมากแล้วก็ได้ธนาคารใหญ่ละนะครับเข้ามาเป็นพันธมิตรจากนั้นข่าวนี้ก็จางหายไปกำลังจะบอกว่าก่อนหน้านี้มีข่าวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วให้จับตาดู4บริษัทยักษ์ใหญ่หนึ่งในนั้นอาจจะมีบริษัทนี้รวมอยู่ด้วยก็ได้นะคะถูกไหมเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครถูกไหมณเวลานี้แต่ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับความน่าสนใจในการจัดตั้งธนาคารในประเทศไทยณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นธนาคารที่มีสาขาหรือไม่มีสาขาเนี่ยนะประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าคุณจะทำธุรกิจยังไงในเมื่อสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศไทยยังอยู่ในลักษณะนี้ก็คือว่าผู้คนขายของไม่ได้ไม่มีตังค์นะการผลิตก็ลดลงใช่ไหมประชาชนก็มีหนี้สินครัวเรือนสูงการขอสินเชื่อของลูกค้ารายย่อยรวมถึง SME เนี่ยถูกปฏิเสธมากน้อยแค่ไหนน้องงามมากกว่า 50% นะครับมากกว่า 50% ขณะที่กำไรของธนาคารเนี่ยก็มาจากดอกเบี้ยในการปล่อยเงินกู้ไงนะครับหรือว่ายังไงตั้งขึ้นมาแล้วจะให้กู้กันเองเหรอเอาบริษัทในเครือมากู้ใช่ไหมมันใช่เหรอนะครับสุดท้ายแล้วอาจจะด้วยเหตุผลนี้แหละ SCB นะครับธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ย SCBX เนี่ยจึงได้ตัดสินใจออกไปทำธุรกิจในต่างประเทศเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกับธนาคารกรุงเทพเนี่ยไปก่อนหน้าแล้วนะธนาคารกรุงเทพเนี่ยนะครับไปซื้อเพอร์มาต้าซึ่งเป็นแบงก์เป็นธนาคารในอินโดนีเซียเนี่ยตั้งแต่ปี 2563 แล้วอย่างล่าสุดคือ SCBX ที่เวียดนามนะคะไปซื้อธุรกิจ Home Credit เวียดนามค่ะแล้วก็ประกาศเข้าลงนามในสัญญาซื้อขายโดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดนี่แหละค่ะเข้าไปซื้อส่วนของทุนในอัตราร้อยละ100ของบริษัท Home Credit เวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบริษัทนี้ก็จะประกอบธุรกิจให้บริการสินเชื่อผู้บริโภคในประเทศเวียดนามนะคะมูลค่าการลงทุนประมาณ 29,73,000 ล้านดองเวียดนามค่ะคิดเป็นเงินไทยก็ 31,000 ล้านโดยประมาณนะครับทีนี้ถามว่าไอ้เจ้า Home Credit เวียดนามเนี่ยนะครับก็เขามีที่มาที่ไปยังไงก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2551แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้นำในตลาดสินเชื่อผู้บริโภคในเวียดนามนะครับเป็นการให้บริการสินเชื่อสินค้าคงทนนะครับแล้วก็สินเชื่อหมุนเวียนสินเชื่อเงินสดรวมทั้งสินเชื่อรถจักรยานยนต์นะครับแล้วก็ให้บริการในกลุ่ม mass แล้วก็ upper mass นะครับก็คือกลางบนอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับทีนี้ก็ต้องถามแหละว่าSCB เนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยยกตัวอย่างเช่นน้องงามคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่ไปเปิดดีลกับทางดิจิทัลแพลตฟอร์มนะครับที่เป็นแพลตฟอร์มซื้อขายเหรียญอะไรนะเหรียญดิจิทัลอ่ะสกุลเงินดิจิทัลจำชื่อได้บิตคัพนะครับตอนนั้นไปเปิดดีลกับบิตคัพเนี่ย
มูลค่าเท่าไหร่เมื่อครับน้องงาม 71,000 กว่าล้าน 71,000 กว่าล้านทำให้หลายคนบอกว่าอุ้ยบิตคัพเนี่ยกำลังจะเป็นยูนิคอร์นตัวใหม่ของประเทศไทยแล้วนะครับแต่สุดท้ายแล้วล้มดีลนะแล้วกับ AS นี่ก็ล้มดีลนะครับแล้ววิ่งไปเวียดนามเราก็เลยไม่แน่ใจว่านะครับธุรกิจในเวียดนามของ SCBX จะเป็นยังไงมองว่าเป็นการขยายฐานลูกค้าแล้วกันเอาในแง่ดีไว้ก่อนเอาในแง่ดีไว้ก่อนแต่สำหรับผมเนี่ยภาพของสตาร์กอะที่จะไปดีลไปไอ้โน่นไปนี่ในเวียดนามเพราะว่าการประกอบธุรกิจของบรรดาภาคธนาคารเขาก็ต้องการกำไรเข้าอยู่แล้วนะครับติดตามมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ